เงาที่น่ากลัวกว่าความตาย A shadow more terrifying than death คุณยังจำความรู้สึกตอนปี 2019 ได้ไหมครับ ช่วงเวลาที่โลกหยุดหมุน ความเงียบงันตามท้องถนน เสียงไซเรนรถพยาบาล และความหวาดกลัวต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็น โควิด -19 เปลี่ยนแปลงโลกเราไปตลอดกาล แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกคุณว่าสิ่งที่เราเผชิญมาตลอดหลายปีนั้นอาจเป็นเพียงการซ้อมรบเท่านั้น วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปรู้จักกับไวรัสที่มีชื่อว่านิปปาหรือนิปปาไวรัสชื่อที่คุณอาจเคยได้ยินผ่านหูแต่ไม่เคยรู้ซึ้งถึงความอำมหิตของมันไวรัสที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์หายนะโลกอย่าง Contagion ไวรัสที่ไม่ได้แค่ทำลายปอดแต่กัดกินสมองไวรัสที่ไม่มีวัคซีนไม่มียารักษาและมีโอกาสรอดชีวิตเพียงแค่การโยนเหรียญหัวก้อยคำถามใหญ่ที่ทุกคนถามกันในตอนนี้คือมันจะระบาดเหมือนโควิดไหมและมันรุนแรงกว่าจริงหรือเปล่าเราจะถอดรหัสพันธุกรรมของความตายนี้ไปด้วยกันตั้งแต่ป่าลึกในมาเลเซียมาจนถึงสถานการณ์ล่าสุดในอินเดียและบังกลาเทศปี 2026 ข้อมูลทุกอย่างที่คุณจะได้ยินคือความจริงที่วงการวิทยาศาสตร์ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่เราจำเป็นต้องรู้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์บทที่ 1 จุดกำเนิดจากนรก The Origin Story ย้อนกลับไปในปี 1998 ในหมู่บ้านเล็กๆชื่อสุไงนิปปาที่ประเทศมาเลเซียเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบเชียบในฟาร์มเลี้ยงหมูเกษตรกรเริ่มล้มป่วยด้วยอาการประหลาดไม่ใช่แค่ไข้หวัดธรรมดาแต่พวกเขามีอาการทางสมองชักเกร็งสับสนและเสียชีวิตอย่างรวดเร็วในตอนแรกแพทย์และรัฐบาลเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโรคไข้สมองอักเสบ JE ที่มียุงเป็นพาหะจึงระดมฉีดพ่นยุงกันขนาดใหญ่แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตกลับไม่ลดลงจนกระทั่งมีการค้นพบความจริงที่น่าตลกใจว่าหมูในฟาร์มต่างหากที่เป็นตัวกลางและต้นต่อที่แท้จริงคือค้างคาวแม่ไก่หรือ Fruit Bats ที่มาหากินผลไม้รอบๆฟาร์มเหตุการณ์ครั้งนั้นจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเพื่อหยุดยั้งการระบาดทางการมาเลเซียต้องสั่งฆ่าหมูกว่า1 ล้านตัวลองจินตนาการถึงภาพนั้นดูนะครับเสียงร้องระงมกลิ่นคาวเลือดและความล่มสลายทางเศรษฐกิจนั่นคือการเปิดตัวครั้งแรกของไวรัสนิปปาสู่เวทีโลกและมันประกาศศักดาว่าข้าคือของจริงทำไมผมถึงต้องเล่าเรื่องนี้เพราะประวัติศาสตร์คือกระจกสะท้อนอนาคตสิ่งที่เกิดขึ้นที่สุไงนิปปาบอกเราว่าไวรัสตัวนี้ข้ามสายพันธุ์ได้เก่งกาจแค่ไหนจากค้างคาวสู่หมูสู่คนและที่น่ากลัวที่สุดคือจากคนสู่คนบทที่ 2 กายวิภาคของเพชฌฆาต The Anatomy of a Killer ทีนี้เรามาลงลึกในเชิงวิทยาศาสตร์กันบ้างไวรัสนิปปาจัดอยู่ในตระกูล Paramyxoviridae สกุล Henipavirus ถ้าเปรียบเทียบกับไวรัสโคโรนาที่มีรูปร่างเหมือนมงกุฎไวรัสนิปปามีกลไกที่ซับซ้อนและน่ากลัวกว่านั้นมันคือไวรัส RNA ที่มีเปลือกหุ้มสิ่งที่ทำให้มันเป็นนักฆ่าที่โหดคือเป้าหมายในการโจมตีร่างกายเราครับในขณะที่โควิด -19 มุ่งเป้าไปที่ระบบทางเดินหายใจและปอดเป็นหลักแต่ไวรัสนิปปาใช้ตัวรับที่เรียกว่าเอฟริน B2 ในการเข้าสู่เซลล์และเจ้าเอฟริน B2 นี้มันกระจายอยู่ทั่วไปในร่างกายมนุษย์โดยเฉพาะที่หลอดเลือดและเซลล์ประสาทนี่คือเหตุผลว่าทำไมอาการของโรคนิปปาจึงหลากหลายและรุนแรง 1. ระบบทางเดินหายใจปอดอักเสบเฉียบพลันหายใจล้มเหลว 2. ระบบประสาทซึ่งเป็นจุดตายเชื้อไวรัสสามารถเจาะผ่านตัวกั้นระหว่างเลือดกับสมองเข้าไปทำลายเนื้อสมองโดยตรงทำให้เกิดภาวะสมองอักเสบหรือ encephalitis ลองจินตนาการดูนะครับสมองของคุณบวมอยู่ภายในกะโหลกที่แข็งทื่อไม่มีที่ให้ขยายตัวแรงดันในสมองพุ่งสูงขึ้นผู้ป่วยจะเริ่มปวดหัวรุนแรงซึมสับสนจำคนรอบข้างไม่ได้
ชักเกร็งและเข้าสู่ภาวะโคม่าภายใน 24 ถึง 48 ชั่วโมงและที่เลวร้ายที่สุดคืออาการสมองอักเสบแบบมาช้าบางคนหายป่วยไปแล้วเชื้อไวรัสยังแอบซ่อนอยู่ในร่างกายและกลับมาโจมตีสมองอีกในอีกหลายเดือนหรือหลายปีต่อมาเหมือนระเบิดเวลาที่ไม่มีใครรู้ว่าจะทำงานเมื่อไหร่บทที่ 3 นิปาปะทะโควิด -19 The Comparison มาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยการเปรียบเทียบหมัดต่อหมัดระหว่างแชมป์เก่าอย่างโควิด -19 และผู้ท้าชิงอย่างนิปาข้อมูลนี้สำคัญมากนะครับและผมอยากให้คุณฟังให้ดียกที่ 1 ความรุนแรงโควิด -19 อัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 1-3% และลดลงเหลือต่ำกว่า 1% ในปัจจุบันแต่นิปาอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ 40-75% ตัวเลขนี้แกว่งไปมาขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และการรักษาวิเคราะห์ง่ายๆคือถ้าคุณติดโควิดโอกาสรอดสูงมากแต่ถ้าคุณติดนิปาโอกาสรอดกับตายแทบจะครึ่งต่อครึ่งนี่คือความห่างชั้นของพลังการทำลายล้างนิปาชนะขาดลอยในเรื่องความโหดยกที่ 2 การแพร่กระจายโควิด -19 ค่า R0 หรืออัตราการแพร่เชื้อสูงลิบมันลอยไปในอากาศติดง่ายแม้แค่เดินสวนกันแต่นิปาการแพร่เชื้อยากกว่ามากส่วนใหญ่ต้องเกิดจากการสัมผัสสารขัดหลั่งโดยตรงเช่นเลือดน้ำลายปัสสาวะหรือกินอาหารที่ปนเปื้อนวิเคราะห์คือโควิดคือนักวิ่งมาราธอนที่ว่องไวดีแต่นิปาคือรถถังที่เชื่องช้าแต่ยิงแรงจุดนี้คือข้อดีเพียงอย่างเดียวที่ทำให้โลกยังไม่แตกสลายเพราะนิปามันฆ่าเจ้าบ้านเร็วเกินไปจนเชื้อแพร่ต่อไม่ทันยกที่ 3 อาวุธป้องกันโควิด -19 เรามีวัคซีนเรามียาต้านไวรัสแต่นิปาณปี 2026 นี้เรายังไม่มีวัคซีนที่ได้รับการรองรับสำหรับมนุษย์และไม่มียารักษาจำเพาะการรักษาคือประคับประคองตามอาการเท่านั้นรอให้ภูมิคุ้มกันร่างกายสู้กับไวรัสเองสรุปคือนิปารุนแรงกว่าโควิดหลายเท่าตัวแต่แพร่กระจายได้ยากมากกว่าอย่างน้อยในตอนนี้บทที่ 4 สถานการณ์ปัจจุบัน 2026 สัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงทำไมเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้ตอนนี้ เพราะสถานการณ์ในปี 2026 ไม่สู้ดีนักครับขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้มีรายงานการระบาดระลอกใหม่ในรัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียและบังกลาเทศสิ่งที่นักระบาดวิทยากังวลไม่ใช่แค่จำนวนผู้ป่วยแต่คือรูปแบบการระบาด 1. การระบาดนอกฤดู ปกตินิพาจะมาพร้อมฤดูเก็บเกี่ยวน้ำตาลสดแต่เราเริ่มเห็นเคสเกิดขึ้นในฤดูอื่นนี่อาจแปลว่าเชื้อมีการปรับตัวหรือพฤติกรรมของสัตว์พาหะเปลี่ยนไป 2. การกลายพันธุ์แม้ไวรัสนิพาจะมีอัตราการกลายพันธุ์ช้ากว่าโควิดแต่ทุกครั้งที่มีการระบาดคือโอกาสที่ไวรัสจะเรียนรู้ร่างกายมนุษย์ถ้าวันใดวันหนึ่งนิพาพัฒนาความสามารถในการแพร่ผ่านอากาศหรือแพร่จากคนสู่คนได้ง่ายขึ้นวันนั้นคือหายนะของจริงองค์การอนามัยโลกยังคงจัดให้นิพาไวรัสเป็นหนึ่งในรายชื่อ Priority Disease หรือโรคที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดเพราะมันมีศักยภาพที่จะก่อให้เกิดการระบาดใหญ่ได้ทุกเมื่อบทที่ 5 โรค X และอนาคตของมนุษยชาติเรากำลังสู้กันไม่ใช่แค่ไวรัสครับเรากำลังสู้กับผลพวงจากการกระทำของมนุษย์เองทำไมค้างคาวถึงเอาเชื้อมาให้เราเพราะเราไปทำลายบ้านของมันการตัดไม้ทำลายป่าการขยายพื้นที่เมืองทำให้ค้างคาวไม่มีที่อยู่ไม่มีแหล่งอาหารมันจึงต้องบินเข้ามาหาอาหารในสวนผลไม้ในฟาร์มในชุมชนเมืองใกล้ชิดกับเรามากขึ้น Climate Change หรือสภาวะโลกรวนก็มีผลอย่างมหาศาลอุณหภูมิโลกที่เปลี่ยนไปทำให้สัตว์อพยพย้ายถิ่นนำเชื้อโรคข้ามพรมแดนไปในที่ที่ไม่เคยมีมาก่อนนิพาอาจจะเป็นหนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่ง Disease X โรคสมมุติที่ WHO ใช้เรียกเชื้อโรคปริศนาที่อาจก่อให้เกิดการระบาดใหญ่ในอนาคตเพราะมันรวมคุณสมบัติของความตายไว้ครบถ้วนนั่นคืออัตราตายสูงไม่มีวัคซีนและติดต่อจากสัตว์สู่คนได้บทที่ 6 ผ่าความจริงน่ากลัวขนาดไหนและเราต้องรอด Reality Check and Survival Guide
จากเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่ามาหลายคนอาจจะเริ่มจิตตกแล้วว่าตกลงมันน่ากลัวจนเราต้องขุดรูอยู่เลยไหมผมขอสรุปให้ฟังแบบไม่อ้อมขอมครับในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับความน่ากลัวที่แท้จริงอยู่ที่ไหนถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดที่สุดโควิด -19 เหมือนปืนกลครับกราดยิงไปทั่วโดนคนเยอะแต่อานุภาพกระสุนอาจจะไม่เจาะเกราะทุกคนส่วนใหญ่รักษาหายแต่ไวรัสนิพาเหมือนสไนเปอร์ครับยิงช้ากว่ากระสุนน้อยกว่าหาตัวยากกว่าแต่ถ้าเล็งเป้ามาที่คุณแล้วโอกาสรอดแทบจะเป็นศูนย์ดังนั้นความน่ากลัวของมันคือความรุนแรงเมื่อติดเชื้อมันไม่ใช่โรคที่คุณจะมาเสี่ยงดวงว่าฉันคงไม่เป็นอะไรหรอกเพราะถ้าพลาดคือชีวิตแต่ข่าวดีก็คือสไนเปอร์ไม่ได้เดินเพ่นพ่านครับโอกาสที่คุณจะเดินไปซื้อของหน้าปากซอยแล้วติดเชื้อนิพาในตอนนี้โดยเฉพาะในไทยยังถือว่าเป็นศูนย์ครับตราบใดที่ยังไม่มีการระบาดข้ามพรมแดนคู่มือเอาตัวรอด4กฎเหล็กเพื่อไม่ประมาทถึงแม้โอกาสติดจะน้อยเพื่อเป็นการไม่ประมาทนี่คือ4กฎเหล็กที่ผมอยากให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจยิ่งกว่าสูตรคูณครับกฎข้อที่1อย่าไว้ใจรอยกัดค้างคาวผลไม้คือตัวร้ายหลักของเรื่องนี้มันชอบกินผลไม้หวานๆเหมือนเรามะม่วงชมพู่พุทราถ้าเห็นผลไม้ที่ร่วนอยู่ใต้ต้นหรือแม้แต่ผลไม้ที่ซื้อมามีรอยเจาะรอยแทะหรือรอยขีดข่วนทิ้งทันทีครับอย่าเสียดายอย่าแค่ฝานทิ้งแล้วกินต่อเพราะน้ำลายค้างคาวที่มีเชื้อไวรัสอาจซึมลึกไปในเนื้อผลไม้แล้วล้างผลไม้ให้สะอาดแล้วถ้าให้ดีที่สุดปลอกเปลือกก่อนกินเสมอครับกฎข้อที่2ระวังน้ำหวานดิบเส้นทางการระบาดที่พบบ่อยที่สุดคือการดื่มน้ำตาลสดที่รองจากต้นสดๆเพราะกระบอกรองน้ำตาลบนต้นไม้คือบุฟเฟ่มื้อดึกของค้างคาวมันบินมาเลียน้ำหวานและทิ้งปัสสาวะหรือน้ำลายลงในกระบอกถ้าคุณชอบดื่มน้ำตาลสดต้องมั่นใจว่าผ่านการต้มสุกแล้วเท่านั้นความร้อนฆ่าไวรัสได้ครับกฎข้อที่3เว้นระยะห่างจากหมูป่วยสำหรับเกษตรกรถ้าหมูมีอาการไออย่างรุนแรงหรือมีอาการทางประสาทห้ามสัมผัสด้วยมือเปล่าเด็ดขาดแจ้งปศุสัตว์ทันทีและแยกตัวออกมานี่คือกฎความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่จะช่วยชีวิตคุณได้ครับกฎข้อที่4กาดอย่าตกเวลาเดินทางถ้าคุณต้องเดินทางไปในพื้นที่ที่มีข่าวการระบาดหลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลถ้าไม่จำเป็นสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเหมือนตอนป้องกันโควิดเป๊ะๆครับฟังมาถึงตรงนี้ผมอยากถามเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับปกติเวลาเราซื้อผลไม้มาหรือเก็บผลไม้จากสวนหลังบ้านมีใครเคยเผลอหยิบผลที่มีรอยกัดมากินบ้างไหมครับหรือแค่เฉือนส่วนเน่าทิ้งแล้วกินต่อคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับและนี่แหละครับคือจุดเล็กๆที่เราต้องเปลี่ยนสรุปสั้นๆในส่วนนี้เราไม่ต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวครับแต่ต้องใช้ชีวิตด้วยข้อมูลไวรัสนิพาสอนให้เรารู้ว่าธรรมชาติมีเส้นที่ห้ามล้ำถ้าเรากินอยู่อย่างถูกสุขลักษณะเคารพพื้นที่สัตว์ป่าและไม่ประมาทปีศาจร้ายตัวนี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับบทที่7เราจะเรียนรู้อะไรหรือรอให้สายเกินไปเราได้เห็นความโหดร้ายของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในรหัสพันธุกรรมเล็กจิ๋วนี้คำถามไม่ใช่ว่านิพาจะระบาดใหญ่หรือไม่แต่คำถามคือเมื่อไหร่และเราพร้อมแค่ไหนถ้าพรุ่งนี้มีข่าวประกาศว่าพบนิพาสายพันธุ์ใหม่ที่แพร่ง่ายเหมือนโควิดคุณคิดว่าโลกของเราจะรับมือไหวไหมเราจะยอมล็อกดาวน์กันอีกครั้งไหมและคำถามที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้ให้พวกเราทุกคนคิดว่าในเมื่อต้นเหตุของการระบาดคือการที่มนุษย์รุกรานธรรมชาติเราควรจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไรเราควรสังหารสัตว์ที่เป็นพาหะให้หมดโลกหรือเราควรจะหยุดรุกรานพื้นที่ของพวกมันเส้นแบ่งระหว่างความปลอดภัยของมนุษย์กับสมดุลของธรรมชาติอยู่ตรงไหนกันแน่คุณล่ะครับคิดว่าถ้าเกิดการระบาดของนิพาขึ้นมาจริงๆคุณจะกลัวอะไรมากกว่ากันระหว่างไวรัสที่กัดกินสมองหรือความโกลาหลของสังคมมนุษย์ที่จะตามมาพิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างเพราะคอมเมนต์ของคุณอาจจะเป็นตะเกียงเล็กๆที่ช่วยส่องสว่างทางรอดให้กับพวกเราหากว่าคุณชอบเนื้อหาความจริงที่โลกต้องรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ